สหรัฐก็เอาบ้านเราให้เรียบร้อยก่อนมั้งนะเดี๋ยวรอฟังเขาที่นะรอฟังเขาจะอย่าไปยุ่งเขามากนักเลยนะยังไงก็เราก็เป็นประเทศไทยของเราที่มีความภาคภูมิใจของเราอยู่แล้วนะแล้วก็เราเป็นพูดง่ายคือเราก็เป็นหลักของอาเซียนอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินการทางด้านการต่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้มันเกิดการสมดุลกันให้ได้กับภายในอาเซียนของเรากับประเทศคู่ค้าคู่เจรจาทั้งหมดเพราะฉะนั้นนี่คือรัฐบาลคิดมาตลอดจะเห็นได้ว่าทุกอย่างก็มีความก้าวหน้านะการลงทุนการค้าหลายอย่างมันก็เพิ่มขึ้นหลายประเทศก็เข้ามามากขึ้นสนใจมากขึ้นไม่ได้น้อยไปกว่าเดิมนะเพียงแต่เขาดูเวลาว่าเราจะเรียบร้อยเมื่อไหร่อะไรยังไงนะจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกไหมอย่างแบบเดิมโดยเฉพาะยิ่งเสถียรภาพทางการเมืองนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญก็อยู่ที่พวกเราจะช่วยเราได้แค่ไหนนายกรัฐมนตรียังเปิดเผยถึงการลงนามในร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไปเรียบร้อยแล้วซึ่งถือว่าเป็นไปตามขั้นตอนกรอบเวลาที่จะต้องนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายภายใน30 วันครับ